ก็ต้มมีคือเก้าเลิกเวียงเนาะ2 ห่อมานี่จัดไปลูกซีน1 ธงหิวนี่แหละอาหารหลักคือต้มมีเนาะขาดบ่ได้เลยเนี่ยเกือบว่าทุกมื้อเลยทิศนี้2 4 มื้อแหละกินนี่นะเลิกเวียงมาเลยต้องได้จัดกินอันใดก็บ่แล้วเนาะมันบ่แล้วคือมีเบิ่งหน้าตาสีสันสีอยากเบิ่งคือจางๆแต่ว่ารสชาติโอเคเนาะขาดบ่ได้ก็คือกะปิของแก้มมักพริกพร้อมพริกขี้หนูเนาะจัดไปอาหารหลักชีวิตหอพักเนาะอาหารหลักคือต้มมีจัดไปกินได้บ้าง